ต่อที่พยากรณ์อากาศนะคะช่วงนี้ภาคเหนืออีสานภาคตะวันออกรวมถึงพื้นที่ภาคใต้ค่ะยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะขณะที่ขึ้นทะเลเนี่ยก็มีลมแรงด้วยนะคะพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่งขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลางขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองพายุโซนร้อนกำลังแรงดานัสบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนได้เคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือค่อนทางเหนือเล็กน้อยอย่างช้าๆคาดว่าจะเข้าใกล้ไต้หวันในช่วงวันที่ 6-7 กรกฎาคมนี้โดยไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของไทยแต่จะทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมประเทศไทยนั้นมีกำลังแรงขึ้นแต่จะไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยค่ะ